นี้ก็มาพบกับรายการ Mo and Channel ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะก็อยู่ในช่วงวันหยุดสงกรานต์นะคะก็เลยมีงาน DIY น่ารักมาให้ได้ฝึกลองทำกันนะคะงาน DIY ที่พูดถึงนั้นก็คือนี่เลยค่ะเคสเรซินเคสกากเพชรเคสสติกเกอร์นะคะที่เราสามารถฝึกลองทำกันเองได้ง่ายๆนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลยค่ะในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำเคสเรซินนะคะก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปค่ะว่าแต่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะอย่างแรกเลยนะคะที่ขาดไปได้ก็คือน้ำยาเรซินค่ะน้ำยาเรซินเนี่ยจะประกอบไปด้วย2ส่วนก็คือน้ำยา A และน้ำยา B นะคะน้ำยา A เนี่ยจะเป็นกาวส่วนน้ำยา B จะเป็นตัวที่มีสารทำให้เกิดการแข็งเร็วขึ้นค่ะต่อไปค่ะเป็นเคสใสนะคะเคสที่แนะนำให้ใช้ก็คือเคสที่ด้านหลังนะคะมีความแข็งถ้าเป็นซิลิโคนก็จะทำให้น้ำยาเนี่ยไม่ติดเกาะกับเคสนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นถ้วยพลาสติกสำหรับผสมน้ำยาค่ะกากเพชรเนี่ยนะคะแล้วก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยค่ะว่าเราจะชอบสีอะไรชอบแบบไหนเลือกเอาได้เลยค่ะอันนี้เป็นช้อนสำหรับตวงน้ำยาให้มีปริมาณเท่าๆกันนะคะช้อนเล็กนี้นะคะใช้สำหรับตักกากเพชรค่ะอันนี้ไม้ติมนะคะใช้สำหรับคนน้ำยาค่ะแล้วก็สติกเกอร์นี้นะคะเป็นสติกเกอร์ที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปหรือว่าเราจะปริ้นใส่กระดาษโฟโต้ก็ได้นะคะเป็นรูปเราเป็นชื่อเป็นตัวอักษรอะไรก็ได้ค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเคสเรซินกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะคะอย่างแรกเลยค่ะเราก็ตวงน้ำยาก่อนนะคะน้ำยา A เนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด2ส่วนนะคะแล้วก็ใช้ช้อนอันนี้นะคะในการตวงทั้งหมด2ช้อนค่ะต่อไปค่ะเราจะตวงน้ำยา B นะคะน้ำยา B เนี่ยจะเป็นตัวที่เร่งทำให้เกิดการแข็งนะคะอันนี้เราก็จะใช้แค่ช้อนเดียวนะคะเสร็จแล้วเราใช้ไม้ติมนะคะขูดน้ำยาออกจากช้อนให้หมดค่ะโอเคค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็คนจนกว่าน้ำยานะคะจะเกิดความหนืดตัวน้อยลงนะคะเป็นสีใสๆนะคะตอนแรกนะคะสีมันก็จะออกขุ่นๆนะคะเพราะน้ำยายังไม่เกิดการรวมตัวกันค่ะคนจนกว่ามันจะเกิดความใสนะคะแล้วหลังจากที่น้ำยานะคะได้รวมตัวกันแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะต่อมาค่ะเราก็จะใช้กากเพชรเนี่ยนะคะใส่ลงไปนะคะตามจำนวนความเหมาะสมกับที่เราได้ออกแบบไว้เลยค่ะของแอนนี้ที่จะทำนะคะก็จะใช้ทั้งเคสเลยค่ะก็จะใช้เยอะหน่อยนะคะถ้าไม่พอก็ใส่เพิ่มได้นะคะแล้วก็คนให้น้ำยาแล้วก็กากเพชรนะคะให้เกิดการรวมตัวกันค่ะคนจนกว่ามันจะเกิดความเหนียวหนืดอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะมาเริ่มเทใส่เคสกันเลยค่ะอันนี้นะคะคนให้หนืดกว่านี้อีกหน่อยนึงนะคะหลังจากที่น้ำยามันหนืดตัวแล้วนะคะแล้วก็มาเตรียมเทใส่เคสกันได้เลยค่ะค่อยๆเทลงไปนะคะเริ่มเทจากตรงกลางก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะจนทั่วเคสนะคะไม่ต้องให้เกิดความหนามากนะคะ
ราะว่าถ้าเกิดความหนามากแล้วอะค่ะจะทำให้เกิดการแห้งช้านะคะ ทุกครั้งที่เทนะคะเราก็ต้องเริ่มเทจากตรงกลางนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยไปถึงขอบนะคะทำแบบนี้นะคะจนกว่าจะให้เต็มเค้กค่ะค่ะและหลังจากที่เรานะคะได้เทน้ำยาไปจนเกือบเต็มเค้กแล้วนะคะทีนี้เราก็มาไล่เก็บขอบนะคะให้เกิดความเรียบร้อยนะคะระวังน้ำยาไหลกันด้วยนะคะค่ะก็หลังจากที่เราเก็บขอบจนเรียบร้อยหมดทุกมุมแล้วนะคะก็จะพักเค้กวางไว้แนวนอนแบบนี้นะคะเป็นเวลา 6-8 ชั่วโมงนะคะก็วางจนกว่าจะแห้งนะคะแล้วเราก็ค่อยมาติดสติกเกอร์ทำขั้นตอนต่อไปกันต่อเลยค่ะค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปนะคะอันนี้เค้กก็ได้แห้งลงแล้วนะคะก็สามารถจับได้แล้วก็เนี่ยค่ะลวดลายก็ขึ้นอยู่กับที่เราออกแบบนะคะว่าเราจะให้มีกากเพชรระยับมากแค่ไหนขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการนำสติกเกอร์นะคะมาแปะให้เกิดลวดลายค่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่กับความชอบของแต่ละคนนะคะค่ะและตอนนี้แอนก็ตัดสติกเกอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาตกแต่งใส่เค้กกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะไว้ตรงไหนบ้างตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะค่ะและตอนนี้แอนก็ได้ติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็ตวงน้ำยาในอัตราส่วนเท่าเดิมนะคะแล้วก็เพื่อให้เกิดความสวยงามมากขึ้นเราใส่กลิตเตอร์กากเพชรสักเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะใช้ช้อนใหม่นะคะเพราะว่าช้อนเก่าเนี่ยมีน้ำยาผสมอยู่แล้วนะคะจะไม่เกิดการแข็งตัวค่ะน้ำยา A 2 ส่วนค่ะต่อไปเป็นน้ำยา B นะคะ1 ส่วนค่ะวิธีการเดิมเลยนะคะก็คือเอาไม้ไอติมเนี่ยค่ะขูดน้ำยาออกจากช้อนนะคะแล้วก็คนให้เกิดการเซตตัวนะคะให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะและนี่นะคะก็คนจนเกิดการเซตตัวนะคะแล้วก็เมื่อน้ำยาเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะแล้วก็มาใส่กลิตเตอร์นะคะเล็กน้อยค่ะให้เกิดสีสันมากขึ้นนะคะแล้วก็คนจนกว่าน้ำยาเนี่ยนะคะจะเกิดความหนืดขึ้นอีกครั้งนะคะแล้วเราก็เทลงเค้กได้เลยค่ะ
ค่ะหลังจากที่น้ำยาที่เราได้ผสมเมื่อกี้นะคะได้เริ่มมีการหนืดตัวแล้วเราก็เทลงเคสอย่างกับเหมือนครั้งแรกที่เราทำนะคะเริ่มจากตรงกลางที่เดิมนะคะแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยค่ะค่ะหลังจากที่เราเกลี่ยขอบจนเสร็จแล้วนะคะเราก็ทิ้งงานไว้นะคะวางในแนวนอนเช่นเคยค่ะวางไว้อยู่แบบนี้นะคะ 6-8 ชั่วโมงนะคะแล้วหลังจากที่เคสตรงนี้ได้แห้งแล้วนะคะก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยค่ะค่ะแล้วก็ครบเวลาตามที่เราได้ทิ้งเคสไว้ให้เซตตัวแล้วนะคะก็จะใช้เวลาทั้งหมด 6-8 ชั่วโมงค่ะและนี่นะคะก็คือผลงานที่ได้ค่ะเป็นไงคะสวยง่ายแล้วก็น่าทำเลยใช่ไหมคะก็สำหรับวันนี้นะคะรายการหมูแอนชาแนลก็หมดเวลาลงแล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ